หินพลังงานคืออะไร อะไรทำให้มนุษย์ยุคโบราณจนถึงปัจจุบันยังคงใช้มันเป็นเครื่องมือแห่งพลังและความศรัทธา คำตอบอาจมากกว่าที่คุณเคยคิดไว้ เพราะเบื้องหลังหินธรรมดาที่เราเห็นอาจซ่อนร่องรอยความเชื่อที่ยาวนานนับหมื่นปี โดยแนวคิดเรื่องหินพลังงานอาจฟังดูเป็นสิ่งที่ทันสมัยและเชื่อมโยงกับยุคของจิตวิญญาณและการบำบัดทางเลือกในปัจจุบันแต่แท้จริงแล้วความเชื่อนี้มีรากลึกย้อนไปไกลกว่าที่เราคาดคิดลึกถึงระดับจิตใต้สำนึกของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ยังไม่มีภาษาเขียนหรือแม้กระทั่งแนวคิดเรื่องศาสนาอย่างเป็นระบบเสียด้วยซ้ำเพราะมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์แม้ยังไร้ทฤษฎีหรือคำอธิบายเชิงเหตุผลก็เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากวัตถุธรรมชาติเช่นหินหรือผลึกแร่ที่พบระหว่างการเดินทางหรือการล่าสัตว์โดยเฉพาะหินที่มีสีสันเป็นเอกลักษณ์แสงวาวความเย็นเฉพาะตัวหรือรูปร่างที่ดูไม่ธรรมดาซึ่งกระตุ้นให้พวกเขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้บางทีคือความสงบความมั่นคงความรู้สึกได้รับการปกป้องหรือแม้แต่พลังที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือความเข้าใจของตนเองจุดเริ่มต้นของความเชื่อในหินพลังงานจึงไม่ได้เกิดจากความเชื่อทางศาสนาโดยตรงหากแต่เริ่มจากประสบการณ์ตรงที่มนุษย์มีต่อธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเริ่มสังเกตว่าในบางสถานที่เช่นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ถ้ำลึกหรือบริเวณที่มีพลังสนามแม่เหล็กเข้มข้นจะพบหินบางชนิดที่มีสีแตกต่างจากพื้นทั่วไปและเมื่อเก็บหินเหล่านั้นติดตัวกลับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในจิตใจเช่นความสงบความฝันที่ลึกซึ้งหรือแม้แต่การฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยอย่างน่าประหลาดใจซึ่งความเชื่อเหล่านี้ได้ฝังรากในวัฒนธรรมโบราณทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอียิปต์อินเดียจีนหรืออารยธรรมแถบแอฟริกาและอเมริกาใต้โดยต่างก็ใช้หินเหล่านี้ในพิธีกรรมการบูชาถวยเทพการฝังศพหรือแม้แต่การรักษาอาการเจ็บป่วยที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยสมุนไพรธรรมดาในอียิปต์โบราณตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดคือลาพิสลาซูลีหินสีน้ำเงินเข้มที่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งสวรรค์และเทพเจ้าโดยฟาโรห์มักฝังหินนี้ไว้ในโลงศพเพื่อให้วิญญาณเดินทางไปสู่โลกหลังความตายได้อย่างสงบในขณะที่ชนเผ่าอินคาในทวีปอเมริกาเชื่อว่าอาเกตและออบซิเดียนมีพลังในการขับไล่พูดผีและใช้เป็นยันป้องกันภัยส่วนในอินเดียหินต่างๆถูกนำมาใช้ควบคู่กับโยคะและการบำบัดจากรมายาวนานหลายพันปีโดยเชื่อว่าพลังของหินสามารถกระตุ้นหรือปรับสมดุลพลังปราณพลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายแม้กระทั่งในโลกยุคใหม่ที่เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าความเชื่อเรื่องหินพลังงานกลับไม่ได้เลือนหายไปแต่กลับถูกนำมาศึกษาในมิติใหม่เช่นทฤษฎีพีโซอิเล็กทริซิตี้ซึ่งอธิบายว่าคริสตัลบางชนิดเช่นควอร์ตสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากแรงกดหรือการสั่นสะเทือนจึงไม่น่าแปลกใจที่นาฬิกาบางรุ่นและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ผลึกควอร์ตเป็นส่วนประกอบหลักขณะเดียวกันนักวิจัยด้านจิตวิทยาบางกลุ่มพบว่าความตั้งใจและความเชื่อที่ผู้คนมอบให้กับหินบางชนิดสามารถกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติเช่นการลดความเครียดหรือเพิ่มภูมิคุ้มกันผ่านกลไกที่คล้ายกับเพลซีโบเอฟเฟกต์อย่างน่าอัศจรรย์เหตุผลที่มนุษย์เริ่มใช้หินพลังงานจึงไม่ใช่เพียงเพราะความงดงามของมันแต่เพราะความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสและการเชื่อมโยงเหมือนกับว่าหินนั้นเป็นสื่อกลางระหว่างโลกของมนุษย์กับโลกแห่งจิตวิญญาณและเมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อนี้ได้ถูกหล่อหลอมด้วยวัฒนธรรมศาสนาและศาสตร์บำบัดทางเลือกจนกลายเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ทรงพลังที่สุดของมนุษยชาติที่ยังคงดำรงอยู่มาจนถึงยุคปัจจุบันไม่ว่าจะในรูปแบบของเครื่องประดับหินบำบัดจักระหรือแม้แต่เป็นเครื่องมือในพิธีกรรมสมาธิของโลกยุคใหม่
ที่มนุษย์ยังคงแสวงหาความสงบ ความสมดุล และพลังเยียวยาจากธรรมชาติอย่างไม่รู้จบ บางที มนุษย์อาจไม่ได้เชื่อในหินอย่างแท้จริง แต่พวกเขาเชื่อในพลังบางอย่างที่หินช่วยปลุกขึ้นมาในตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่หินพลังงาน ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางภายในของมนุษย์ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม และเมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าทำไมมนุษย์จึงรู้สึกถึงบางสิ่งจากหินธรรมดาได้ลึกซึ้งเพียงนี้คำถามถัดไปก็คือ หินพลังงานมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เหตุใดจึงปรากฏในแทบทุกอารยธรรม ตั้งแต่อียิปต์อินเดีย จีน ไปจนถึงเผ่ามายาและนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งยุโรป ในคลิปถัดไป เราจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ของหินพลังงาน บอกได้เลยว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของหิน แต่มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับพลังของโลก ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และเพื่อไม่พลาดทุกตอนสำคัญของการเดินทางภายในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ